สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Tech Byte อยู่กับผมโอดูคติผีเช่นเคยนะครับครับวันนี้กล้องเนาะครับวันนี้ผมก็มีข้อสงสัยมีข้อสงสัยแบบสงสัยเองอ่ะคือใครจะอยากรู้ไม่อยากรู้แล้วแต่ผมอยากรู้คือทุกคนก็รู้เนาะว่าผมได้ R6 มาใหม่คันหนึ่งแล้วก็ท่อมันค่อนข้างจะลั่นอ่ะเราเวลาเราขับเนาะสตาร์ทฟังดูเนี่ยคือท่อมันเป็นท่อเขาเรียกว่าอะไรยี่ห้ออะไรแอโลจักหัวแม่มันนั่นแหละเราก็ฟังดูมันก็ดังเสร็จปุ๊บผมก็เลยสงสัยว่าผมขับ V4 ผมก็ดังนะแต่ว่ามันดังกันคนละแนวอ่ะมันดังแบบว่าคันนึงแบบเสียงแบบทุ้มๆอย่างเงี้ยอย่าง V4 อ่ะเสียงมันจะรัวๆเนาะมันสูบ V แต่ R6 มันก็จะแป้นหวานอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยสองคันเนี้ยคันไหนมันดังกว่ากันว่าทำอยากรู้ด้วยความอยากรู้ก็เลยไปหาแอปมาซึ่งวันเนี้ยผมก็จะใช้แอปแบบเนี้ยแบบนี้นี่หน้าตาแอปมันก็ประมาณเนี้ยเห็นไหมเสียงมันก็คือมันก็วัดเสียงได้อะประมาณนี้นะมันก็วัดเสียงได้แต่ว่าความอะไรวะความเที่ยงตรงความอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่เท่าที่เขาใช้วัดกันจริงๆหรอกแต่เราก็แค่แบบได้รู้ว่าคันไหนมันดังกว่ากันเพราะว่าเราใช้เครื่องเดียวกันวัดเดี๋ยวผมจะไปวัด R6 แล้วก็ไปวัด V4 ว่าคันไหนมันเสียงมันดังกว่ากันเพราะคันนึงเป็น4สูบเรียง600ซีซีอีกคันนึงเป็น4สูบ V 1,100ซีซีซึ่งเสียง R6 ก็จะประมาณนี้นั่นแหละเสียง R6 ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเสียง V4 ก็จะประมาณนี้นั่นแหละก็ลองฟังดูว่าอันนี้เรายังไม่วัดแค่ให้ฟังเสียงดูเฉยๆว่าเสียงมันออกสไตล์ไหนแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปวัดกันดูว่าใช้ไอแอปนี่แหละวัดเดี๋ยวเราออกไปวัดดูไปวัดดูว่าแต่วันนี้คงจะตอนแรกก็ว่าจะวัดอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้มันเสียงดังผมขอเอารถไปวัดหลังหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านดีกว่าเพื่อไม่เป็นการรบกวนคนอื่นเขาเพราะว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างดังใครอยากรู้ว่าคันไหนดังกว่ากันเดี๋ยวไปเจอกันข้างหลังหมู่บ้านเลยครับเดี๋ยวไปเตรียมรถก่อนแป๊บนึงไปกูก็ว่ากลิ่นอะไรแม่พริกน้ำปลาฝีมือเมียอย่างแซ่บขอบอกทุกวันนี้กินข้าวกับน้ำปลานะครับผมนี่เราก็เอารถมาท้ายหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วข้างหลังนี่จะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าคันนี้เป็น R6 เป็น R6 4สูบเรียง600ซีซีซึ่งท่อก็เป็นคอท่อนี่เป็นคอท่อเดิมนะครับคอท่อตรงนี้เป็นคอท่อเดิมแล้วก็เป็นสลิปออนคือแค่ช่วงนี้นะครับเป็นวายไปทำเป็นวายไปขึ้นมาเป็นท่อ2นิ้วปลายเป็นไทเทปลายเป็นไทเทเนียมแต่ตัวนี้น่าจะเป็นเลดนะครับคันนี้ดูท่อค่อนข้างเล็กนะนี่แหละผมคิดว่ามันเสียงดังอะไรเงี้ยเลยอยากวัดกับคันนั้นดูว่าเป็นยังไงโอเคนี่ก็จบไป1คันมาดู V4 มาถ่ายฝั่งนี้อันนี้ก็เป็น V4 เป็นเครื่อง V เป็นสูบ V 4สูบ 1,100 ซีซีท่อคันนี้ก็เป็นท่อ Akrapovic Full System Full ก็คือตั้งแต่คอเป็น Full ไทเทเนียมทั้งหมดนี่นะครับตั้งแต่คอลงมาเลยเนี่ยสูบมันก็จะออกตรงนี้
ข้างหน้ากับข้างหลังเพราะมันเป็นสูบบีมันก็จะมาฟืบรวมกันแล้วก็ออกท่อมีปลาย2 อันมีปลาย2 อันแต่เราน่าจะวัดจากฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้แหละน่าจะโอเคสุดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวัดจากฝั่งไหนเนาะเราจะวัดจากฝั่งนี้แล้วกันโอเคอันนี้ก็คร่าวๆซึ่งท่อคันนี้นะครับสรุปได้ขับกลับมาบ้านทั้ง2 คันเลยเมื่อกี้ไปหลังหมู่บ้านแล้วไอ้ลมมันแรงแล้วเสียงไมค์ผมว่ามันจะฟังไม่ชัดก็เลยกลับมาทำที่บ้านดีกว่าไม่เป็นไรขออนุญาตเขาเอาเนาะนิดนึงส่วนใหญ่อะไรนะเพื่อนบ้านก็รู้จักกันครับไม่มีปัญหาอันนี้คิดเองนั่นแหละโอเคก็เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้ดูก่อนนะครับ R6 นะครับลองฟังดูแบบยังไม่ได้วัดนะเดี๋ยวผมให้ฟังโอเคครับก็จะประมาณนี้จะเสียงก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังคันนี้ต่อว่าเสียงคันนี้เป็นยังไงเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเครื่องท่อเทอร์นะก็ฟังเสียงคันนี้ครับฟังเลยครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาลองวัดกันดูเลยดีกว่าว่า2 คันเนี่ยมันจะดังกว่ากันใครที่ฟังเฉพาะเสียงในวิดีโอเมื่อกี้นี้ลองคิดดูว่าคันไหนจะดังกว่ากันเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยเราก็จะวัดห่างจากท่อสัก50 เซนนะครับตามที่เขาว่าแต่องศาอะไรเราตั้งหัวมันเราไม่ได้ว่าจะวัดเอาไปตรวจสภาพนะครับเราแค่วัดคันไหนดังกว่ากันเนาะโอเคนะ50 เซนโอเคนี่พอนี่ง่ายสบายนี่นะโอเคจะเบิ้ลสัก 5,000 รอบเนาะสัก 5,000 รอบนะโอเคโอ้ดังอยู่นะเท่าไหร่อันนี้แม็กที่96ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะนี่นี่96 เดซิเบลเราไปลอง V4 กัน50 เซนเหมือนกันนะย้ำนะครับว่าเดซิเบลนี้ไม่ใช่เดซิเบลจริงนะเราแค่จะวัดว่าคันไหนดังกว่ากันเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราใช้แอปเดียวกันความห่างเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาถามนะองศาไม่เหมือนขนส่งกูไม่ได้วัดตรวจสภาพนะครับผมวัดให้ดูเฉยๆนะครับจะต้ององศา45 องศาเฉียงนู่นนี่นั่นไม่ต้องครับผมเอาเท่านี้สะดวกแบบนี้นะครับผมแน่50 เซนคันนี้มี2 ท่อเราเอาท่อฝั่งนี้มาลองกันดูแค่สตาร์ทเดินเบาก็91แล้วฟังเราเบิ้ลที่ 5,000 รอบเหมือนกันเมื่อกี้นี้แต่เมื่อกี้นะผม
แต่เมื่อกี้นะที่เห็นนะคือสตาร์ทคันเนี้ยสตาร์ทปุ๊บเนี่ยรอบเดินเบาคันเนี้ยดังกว่าคันนี้มันอยู่91รอบเดินเบาคันนั้นมันอยู่86 87แต่พอ 5,000 รอบมาดูกัน 5,000 รอบคันนี้92แม็ก92แม็กที่92คันเมื่อกี้มัน96นะสรุปว่า R6 5,000 รอบดังกว่า V4 แต่ถ้า V4 รอบเดินเบาสตาร์ทรอบเดินเบาเนี่ย V4 ดังกว่านั่นแหละประมาณนี้ครับก็ที่ทำให้ดูก็ประมาณนี้ครับมันมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ดูกันไปนะตามนั้นสรุปนั่นแหละก็คือรอบเดินเบาคันนี้ดังกว่าคันนู้นแต่ 5,000 รอบคันนู้นดังกว่าคันนี้โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ